สวัสดีครับตกปลากับพญาตามนี่ก็เช่นเคยครับหลังเลิกงานวันนี้เราก็อยู่กันกับคันจีนออนแอร์ออนดอยเวียดยูเอลโกลเด้นมัดครับส่วนใหญ่ก็เป็นอภิมหาอมตะนิรันดร์การกบยางมุดน้ำรุ่นสูบสะลมแห้งรีพี่น้องจะเบิ่งกกยุค่าสิล่ะเฮ้ยเสียงลมวือแต่ถามว่าเราหัวซาไหมกับเรื่องแค่เรื่องลมไม่เราไม่หัวซาอยู่แล้วเราจะมาตกปลาไปครับหนึ่งแอคชั่นก็จะออกประมาณทำให้เหมือนนอนตกน้ำเคาะมาเรื่อยๆจะคล้องเงี้ยเพิ่นว่าให้เอาตักไปขั้นอยู่ในเวลาปลากินจะได้ลดขั้นถึงอย่านี่มันจินตนาการล้ำเลิศเกินไปนะครับไม่รู้ว่าผมจะใช้ได้หรือเปล่ามันก็บอกคือใบดิวเนาะตีกอไปปลาเห็นกระสวบแต่ตัวนี้ก็คือจะออกเป็นได้ทั้งนอนเท็กซัสนะครับแล้วก็คือตีบนบกไม่ใช่ตีบนบกสิตีแบบกอผิวหนามก็ได้นะครับจะต้องกอเร็วหน่อยหมดอย่างนี้นะครับเราเป็นคนหวานหมดก็เลยกัดมันเป็นเบาหวานนี่แหละพี่น้องเหยื่อมันจะคล้ายๆกับเขียดนะครับเขียดมุดน้ำอยู่ในกอไม้นี่ถือเป็นเรื่องปกตินะครับที่ผมจะตีเข้าไปโดนเบียกวันตัดเลยมาไปครับเสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้คือเสียงลมนะครับไม่ใช่เสียงอะไรเลยครับเป็นเสียงลมนะพี่น้องนี่คือนี่ก็อยู่ซาปลาของคุณหน้าครับกลางหน้าก็ไม่คาดหวังอะไรนะครับวันนี้แค่ได้มาเนี่ยก็สุดยอดแล้วเพราะว่าลมมันแรงดูจากพยากรณ์อากาศแล้วอย่านำมันใช้จินตนาการหน่อยการส่งเหยื่อเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โหหลังจากพยายามตีมานานก็ประสบความสำเร็จครับถึงแม้แต่ตัวเล็กเออเฮ้ยน้องอมเข้าไปทั้งตัวเลยนะครับผมตายคนหล่อพี่น้องรุ่นนี้นี่โอ้ยจะขมมลืมถูกเนาะตัวนี้เราจะปล่อยนะครับเราจะปล่อยน้องนะครับตัวนี้ไม่เอาน้องเราก็จะให้น้องไปเติบโตนะครับอย่าดิ่นที่ล่ะขยันเนี่ยเอาไปยุ่งเบิ่งส่งกินเลิกปะนี่ถ้าคุณกินลึกนี่เปอร์เซ็นต์ตายคุณจะสูงนะเพราะเหยื่อตัวนี้นี่เข้าคอทุกตัวครับ
ยานไปได้ปล่อยอยู่ตัวนี้เอ้าเรียบร้อยปล่อยน้องกลับคืนสู่ธรรมชาตินะครับไปเยี่ยมเนื้อยางนิ่มนะครับนิ่มแล้วก็หนาแต่ว่าองศาเบ็ดเปิดดีนะครับองศาเบ็ดเปิดดี2อันนี้เรียกว่าผู้นะครับเวลาลงน้ำมันก็จะโรยตัวแบบนี้นะครับตียัดฝั่งปุ๊บมันจะมุดนะครับไม่ต้องอธิบายให้มากลองดูตีฝั่งนี้ไปแล้วครับปาล์มตื่นแล้วครับเปลี่ยนมุมบ้างครับผมเล็งครับชายหญ้าชายตะลิ่งฝั่งนู้นเดี๋ยวเอาตรงนี้ครับก็จะส่งเหยื่อให้มันเลยไม้ก่อนนะครับแล้วก็เคาะมามีตัวริมตะลิ่งก็อาจจะชาร์จได้บึ้งเห็ดคือโปนะไหนยังละมาใหม่ๆปะตอง ตกปลาอย่าไปซีเรียสครับตกปลาไม่มีผิดไม่ถูกหรอกมันผิดแนวเดียวมีเมียบ่ให้ไปแนวมันสิผิดกันครับสื่อควงบอกราคาเมียบอกกระตายนะพี่น้องถ้าสารภาพอาจจะลดโทษลงกึ่งหนึ่งนะครับจากตายจริงเป็นพิการนะครับ เอ้ยอุ้ยสวยงาม เอ้ยวิสวยงามครับสวยงามสิครับก็ตัดตกกันไปเลยฟองแตกพี่น้องฟองแตกโอ้ยตายแล้วก่อยน่าจะติดอย่างอื่นละปลามันหมกแล้วเนี่ยตายถือของใหญ่แล้วบอกโทรศัพท์หลุดออกจากที่จับเลยยังอย่างไรเนาะยังอยู่ครับยังอยู่ครับยังอยู่ครับยังอยู่อีรีกว่าล่ะตัวเมียละมั้งอ้าวอยู่ฟองแตกพี่น้องอย่าเข้าไปในกอไผ่ที่ล่ะอย่าหลุดเด้ ยังอยากอยู่ โอเคเยี่ยมกบยางมุดน้ำรุ่นสูบสะนะครับฝึกไปบ่อยๆเต็มเงี่ยงกัดแล้วไม่ต้องสงสัยนะครับแต่ผมยังติดนิสัยตีกบยางอยู่พี่น้องยาดิน15ไปสัมผัสปากกังแง่งอยู่แรงอย่าลืมนะครับคิดถึงอย่าแปลกคิดถึงเราเปลี่ยนไม้เก่าให้เป็นไม้ใหม่ไปกับกบยางมุดน้ำรุ่นสูบสะติดต่อระดับช้ำชาหรือติดต่อผมก็ได้ตัวละ80 บาทเขาไปจะได้ทุ่งยางมันสีหนาวนะลมแห้งเดี๋ยวสภาพถ้าความอุ่นมาแล้วก็นั่นแหละครับต้องส่งเหยื่อให้ถึงฝั่งครับระยะพิชิตที่ก็1-2 เมตรไม่เกินนี้ครับถ้ามีตัวไม่ผ่าครับเอาเหยื่ออะไรไม่ให้ลงหน้าตาประหลาดเราก็ชอบของแปลกซะด้วยเราสลับนี่เป็นเหยื่อชุดโปรโตไทป์ของ
อ้าวตบเด็กครับวันนี้ตบเด็กอย่าไปแปลกคิดถึงเราจะเรียกกระดีก็ไม่ใช่กระดีจะเรียกซิงกิ้งก็คล้ายๆแต่ก็ดีฮะรักดีตอนนี้ปล่อยนะครับเดี๋ยวผมปิดให้น้องก่อนขออนุญาตสต็อปคลิปหน่อยเดี๋ยวคลิปจะยาว